สดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นขวดเป๊ปซี่นะครับเป็น 1.45 ลิตรนะครับเป็นขนาดกลางครับทีนี้ผมจะทำเป็นที่ใส่ฟองน้ำล้างจานครับใช้ในครัวเรือนครับคือประโยชน์จากขวดพลาสติกครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับขวดน้ำอัดลมครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม